ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอนำเสนอของ CU Expert วันนี้เราจะแสดงถึงวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ซ่อมการรั่วซึมและเสริมความแข็งแรงโดยใช้ Wrap Seal Plus Resin and Activator และ Wrap Seal Plus Top Strand Matวิธีการซ่อมนี้โดยปกติจะใช้สำหรับการซ่อมแซมพื้นผิวเรียบบริเวณกว้างเช่นพื้นที่จัดเก็บหรือภาชนะรับแรงดันเพื่อที่จะสร้างและเสริมความหนาและแข็งแรงของผนังโปรดทราบว่าการซ่อมแซมนี้เป็นออกแบบมาสำหรับการซ่อมในสถานการณ์เฉพาะเจาะจงเท่านั้นปรึกษา CU Expert สำหรับความต้องการของคุณก่อนอื่นต้องทำความสะอาดและทำพื้นผิวท่อให้หยาบเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นไปได้ควรใช้เครื่องมือตัวอย่างเช่นแปรงลวดและเครื่องขัดในการเตรียมผิวหลังจากเตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้วพื้นผิวต้องปราศจากสารหลุดร่อนสนิมและเศษสิ่งสกปรกนอกจากนี้ต้องมั่นใจว่าพื้นผิวปราศจากน้ำมันจาระบีและสารเคมีในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซและแท่นขุดเจาะขั้นตอนการเตรียมพื้นผิวดังกล่าวจำเป็นมากการเตรียมพื้นผิวท่อต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากลเช่น ST2 และความหยาบ60 ไมครอนต่อไปเทส่วนฮาร์ดดีเนอร์ของ Wrap Seal Plus ทั้งหมดลงในกระป๋องบรรจุเรซินใช้แปรงทาสีผสมเรซินและฮาร์ดดีเนอร์ให้เข้ากันอย่างน้อย 5 นาทีวัดและตัด Wrap Seal Plus Top Strand Mat ให้พอดีกับบริเวณที่ต้องการซ่อมทำการทา Wrap Seal Plus Activate Resin ลงพื้นผิวโดยความหนา 2 มิลลิเมตรโดยประมาณวางแผ่นช็อปสแตรนแมทที่ตัดไว้แล้วลงบนพื้นผิวที่ทาสารไว้แล้วกดให้แน่นติดกับพื้นผิวทั้งหมดใช้แปรงทาสีทา Wrap Seal Plus Activate Resinทาสารลงบนพื้นผิวโดยทำให้ช็อปสแตรนแมทชุ่มสารทั้งหมดเท่ากันใช้แปรงตบลงบนช็อปสแตรนแมทเพื่อที่จะไล่อากาศออกจากพื้นผิวทำให้เส้นใยในการซ่อมแซมสมบูรณ์ไม่มีจุดอ่อนหรืออ่อนตัวสุดท้ายวางช็อปสแตรนแมทที่เตรียมไว้บนพื้นผิวที่เคลือบไว้ก่อนหน้าและทำการลงสาร Wrap Seal Plus Activate Resin เป็นชั้นสุดท้ายปล่อยให้แห้งใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียสในการติดต่อที่ไม่ติดข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ siuexpert.com